สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1101 ซึ่งตอนนี้นะผมก็มีชื่อตอนว่าถึงบอนนี่โดยเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพลัสซึ่งทุกท่านนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านพร้อมกับดูช่องของเราไปได้ด้วยนะครับผมจะได้ดูเนื้อหาเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับผมเปิดตอนมาที่อีสต์บลูเมื่อ3 ปีก่อนณอาณาจักรโกอาภูเขาคอนโบซึ่งในตอนนั้นลูฟี่กำลังฝึกก่อนที่จะออกทะเลโดยใช้ท่าขวานซับยางยืดซึ่งด้วยท่าของลูฟี่นะครับมันได้ทำให้พวกสัตว์ในป่านั้นต่างพากันตกใจกลัวซึ่งในตอนนั้นบาโทโรมิวคุมะก็ไปสังเกตการดูลูฟี่นั้นฝึกอยู่ห่างๆแล้วคุมะนั้นก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่เขาได้คุยกับดราก้อนนายดูจะรู้จักอาณาจักรนี้ดีผิดสังเกตเลยนะแถมยังอุตส่าห์แวะไปถึงหมู่บ้านเล็กๆนอกเขตอาณาจักรแล้วก็เฝ้ามองเด็กชายคนหนึ่งไม่วางตาอีกซึ่งเมื่อได้ยินคุมะพูดอย่างนั้นดราก้อนนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาถ้าอยากให้ฉันตายก็เชิญพูดต่อได้เลยเมื่อได้ยินดราก้อนพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็เกิดสงสัยทำไมล่ะซึ่งดราก้อนนั้นก็ได้ตอบกลับไปเพราะลูกคือจุดอ่อนของพ่อแม่ไงล่ะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็ยืนอึ้งไปโทษทีฉันจะลืมเรื่องนี้ซะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ลูฟี่อีกครั้งซึ่งในตอนนั้นลูฟี่ที่ซุ่มฝึกท่าไม้ตายอยู่เขานั้นก็ได้พูดขึ้นอันนี้ใช้เป็นท่าไม้ตายได้แง่ต้องเก็บไว้ใช้เวลาเจอศัตรูที่ตรึงมือหน่อยเดี๋ยวฉันจะไปเป็นโจรสลัดแล้วรวบรวมพวกพ้องชิมะทีนี้พวกพ้องฉันก็อาจจะโดนเล่นงานแล้วถูกจับตัวไปก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่มีทางยกโทษให้หรอกอีกฝ่ายจะเป็นใครหน้าไหนมันก็ต้องโดนขวานสับยางยืดนี่อาจจมดินไปซะเป็นไงส่วนเสือกับจระเข้เมื่อได้ยินลูฟี่พูดอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจลูฟี่นั้นก็เลยพูดขึ้นกลัวอะไรกันฉันไม่กินพวกอ่อนๆอย่างพวกแกหรอกนะซึ่งในตอนนั้นนะครับลูฟี่นี่มีอายุ16 ปีส่วนท่านคุมะก็ยังคงจ้องมองลูฟี่อยู่ห่างๆแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองเสียงแมลงโทรสารนั้นก็ได้ดังขึ้นตุรุดเมื่อได้ยินเสียงนั้นลูฟี่ก็หันตามเสียงไปในทันทีใครนะแต่ถ้าว่าเมื่อลูฟี่หันไปคุมะนั้นก็วาร์ปหายตัวไปแล้วซึ่งลูฟี่นี่ก็มีท่าที่ตกใจสัมผัสเมื่อกี้มันอะไรนะเดี๋ยวสันหลังขึ้นมาเลยแฮะในภูเขานี่ยังมีเจ้าถิ่นโหดๆอยู่อีกสินะก่อนออกเรือต้องจัดการให้ได้เลยคอยดูแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่กลางทะเลเรือของคุมะได้เข้าไปช่วยเรือสินค้าที่ถูกพวกโจรสลัดนั้นโจมตีซึ่งพวกรัฐบาลก็ออกคำสั่งต่อคุมะพวกโจรสลัดก่อเหตุโจมตีเรือสินค้าตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่รีบไปทำลายเรือของโจรสลัดซะบาโทโรมิวคุมะเจ้ามัวทำอะไรอยู่ซึ่งเมื่อพวกคุมะมาถึงพวกลูกเรือสินค้าก็ได้บอกกับคุมะจู่ๆโจรสลัดก็บุกมาส่วนท่านคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นรีบพาตัวคนเจ็บหนักไปโรงพยาบาลกันเถอะเดี๋ยวฉันล่วงหน้าไปก่อนพวกนายก็รีบตามมาล่ะซึ่งเมื่อพวกลูกเรือได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันซาบซึ้งครับขอบคุณมากครับนึกว่าจะสายไปแล้วซะอีกส่วนท่านพวกรัฐบาลก็ยังคงพยายามที่จะติดต่อคุมะตอบด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าคุมะนั้นจะไม่ได้ตอบพวกรัฐบาลโลกนั้นกลับไปแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ไล่เรือของพวกโจรสลัดจนทันจงมอบตัวซะซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดได้เจอกับคุมะพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจขอโทษจริงๆครับเราจะคืนทุกอย่างให้หมดเลยเฮ้ยพวกแกรีบคืนสมบัติไปแซ่เดี๋ยวก็ตายยกกลุ่มหรอกหลังจากจบเรื่องวุ่นวายคุมะนั้นก็ล่องเรือพร้อมกับเขียนจดหมายไปถึงบอนนี่บอนนี่โลกนี้ช่างเต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่งดงามเหลือเชื่อจนหนังสือภาพรูปวาดหรือรูปถ่ายก็ไม่อาจถ่ายทอดได้หมดพ่ออยากเห็นสีหน้ายินดีของลูกตอนที่ได้ชมทิวทัศน์เหล่านั้นจริงๆแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่อาณาจักรซอเบซึ่งบอนนี่เธอเฝ้ารอจดหมายของคุมะอยู่ทุกวันอย่างใจจดใจจ่อมาหรือยังนะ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 แต่ถึงอย่างนั้นจดหมายของคุมะนั้นก็ไม่มาถึงสักทีมาหรือยังนะมาหรือยังนะมาหรือยังซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นเกี่ยวนั้นก็เลยพูดกับบอนนี่พ่อเขาอาจจะงานยุ่งก็ได้นะหรือนกนิวคูจะส่งพลาดก็ไม่แปลกเลยบอนนี่นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปแต่พ่อเขาบอกว่าจะส่งจดหมายมาเยอะๆนี่นะแล้วในขณะเดียวกันคุณยายคอนนี่นั้นก็เลยพูดขึ้นจดหมายน่ะต้องอดทนรอนานๆเป็นธรรมดาอยู่แล้วอีกไม่นานคงมาถึงเองแหละจ้าบอนนี่แล้วในขณะเดียวกันภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่นกนิวคูที่ได้เอาหนังสือพิมพ์มาส่งที่อาณาจักรซอเบซึ่งอันเธอเป็นคนรับหนังสือพิมพ์นี้ซึ่งในหนังสือพิมพ์มีจดหมายของคุมะติดมาด้วยหนังสือพิมพ์มาแล้วก็จดหมายแล้วหลังจากนั้นอันฟ้าเธอนั้นก็ได้บอกให้เอาไปใส่ตู้จดหมายของโบสถ์ทีนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่โบสถ์เมื่อเห็นหนังสือพิมพ์เข้ามาบอนนี่นี่ก็มีท่าทีดีใจจดหมายเหรอซึ่งเกี่ยวเขาก็เป็นคนรับจดหมายนั้นออกมาไม่มีนะมีแต่หนังสือพิมพ์เนี่ยซึ่งเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็ถอนหายใจทำหน้าตาผิดหวังบู
แล้วหลังจากนั้นลูกน้องของอัลฟาพวกเขานั้นก็ได้เข้ามาพูดกับเธอจดหมายอีกแล้วเหรอครับซึ่งอัลฟาเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปใช่ฉบับที่เท่าไหร่แล้วนะเดือนหนึ่งราว10 ฉบับรวมๆก็หลาย10 ฉบับแล้วมั้งมีเรื่องให้เขียนเยอะเลยนะแล้วอัลฟาเธอนั้นก็ได้เอาจดหมายที่คุมะเขียนถึงบอนนี่ขึ้นมาซึ่งก็ได้จั่วหัวเอาไว้ถึงบอนนี่แต่ทว่าอัลฟาเธอนั้นกับฉีกทำลายมันทิ้งด้วยท่าทีที่หงุดหงิดไร้สาระเป็นบ้าซึ่งจดหมายทุกฉบับของคุมะมันได้ถูกอัลฟานั้นฉีกทิ้งทั้งหมดแต่ถึงอย่างนั้นคุมะก็ยังคงเขียนจดหมายมาถึงบอนนี่อยู่เรื่อยๆสุดท้ายนี้บอนนี่ขอโทษที่บอกซ้ำหลายรอบแต่พ่อรักลูกไว้จะส่งมาอีกทีนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บอนนี่อีกครั้งซึ่งเธอเนี่ยก็กำลังหงุดหงิดที่จดหมายของคุมะนั้นไม่ส่งมาสักทีเกียวมาซ้อมมือกันสักยกเด้ซึ่งเกียวนี่ก็ได้บอกกับบอนนี่อีกแล้วเหรอบอนนี่ไม่เล่นเจงก้าแล้วหรือไงบอนนี่นั้นก็เลยตอบสวนกลับไปก็อยากซัดคนนะซึ่งในตอนนี้บอนนี่เธอนั้นก็ได้ขยายร่างแล้วซัดกับเกียวจนฝุ่นตลบด้วยอารมณ์ที่กำลังหงุดหงิดแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองอัลฟานั้นก็ได้เปิดประตูเข้ามาได้เวลาทานยาแล้วจ้าบอนนี่จังซึ่งทันทีที่อัลฟาเปิดประตูเข้ามาบอนนี่นั้นก็กลับคืนสู่ร่างเดิมซึ่งอัลฟาเนี่ยก็รู้สึกผิดสังเกตตาฝาดงั้นเหรอเหมือนเห็นบอนนี่เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆเลยแล้วหลังจากนั้นอัลฟาเธอนั้นก็มาป้อนยาให้กับบอนนี่ซึ่งบอนนี่นี่ก็ไม่ชอบรสชาติของมันซะเลยยามันขมอ่ะเกลียดที่สุดเลยอัลฟานั้นก็เลยพูดขึ้นยาดีก็ต้องขมสิจ๊ะแล้วอัลฟานี่ก็พูดอยู่ภายในใจที่จริงก็แค่น้ำหวานรสห่วยๆเท่านั้นแหละส่วนท่านเกียวเขานั้นก็พูดกระซิบกับยายคอนนี่คุณยายคอนนี่ทำไมถึงให้บอนนี่ปกปิดเรื่องพลังพิเศษเอาไว้หรอคุณยายคอนนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปแค่เผื่อไว้ละจ้ะที่เขาว่าพญาเหยี่ยวจะไม่เผยกรงเล็บง่ายๆไงแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของกองทัพเรือศูนย์วิจัยหมายเลข8ซึ่งเวกาพังสามารถย้ายมันสมองของตัวเองออกจากร่างหลักได้แล้วยอดไปเลยนี่นาด็อกเตอร์สร้างเสร็จแล้วหรอซึ่งเวกาพังนี่ก็ได้ตอบกลับไปที่เหลือก็แค่ใช้เมฆเกาะยกศูนย์วิจัยกับสมองให้ลอยขึ้นไปเท่านั้นเองที่เห็นอยู่นี่จริงๆแล้วครึ่งหนึ่งเป็นภาพโฮโลแกรมน่ะนะตอนแรกฉันก็ตั้งใจจะทำให้พังฮาศาสตร์กลายเป็นแบบนี้นี่แหละซึ่งคนที่คุยอยู่กับเวกาพังในตอนนี้ก็คือสตุดซี่ที่เป็นร่างโครนซึ่งเธอนี่ก็ได้ยิ้มออกมาหัวคุณก็ดูปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลยนะเวกาพังนี่ก็เลยหัวเราะออกมาเปะหัวเบาจนเหมือนจะบินได้เลยเนี่ยแล้วสตุดซี่ก็ได้หันไปพูดกับคุมะได้ยินว่าเธอจะต้องเสียความคิดจิตใจไปงั้นหรอมนุษย์ที่ไร้ซึ่งจิตใจกับร่างโครนที่มีจิตใจอย่างไหนจะถือว่าโชคร้ายกว่ากันนะแล้วเวกาพังนี่ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาพอได้แล้วสตุดซี่บอกแล้วไงว่าเจ้าน่ะเป็นมนุษย์แล้วคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นไอ้การสูญเสียความคิดจิตใจนี่แปลว่าฉันจะกลายเป็นยังไงหรือเวกาพังนั้นก็เลยตอบกลับไปตอนนี้ต่อให้นายตั้งใจทำตามคำสั่งขนาดไหนถ้าโดนสั่งให้ฆ่าเด็กนายจะทำได้ไหมล่ะการลบความคิดจิตใจที่ฉันวิจัยอยู่นี่คือการทำให้นายสูญเสียความทรงจำในชีวิตที่ผ่านมาและอารมณ์ความรู้สึกแบบมนุษย์ทั่วไปจนหมดแต่ฉันจะเก็บสติสัมปชัญญะขั้นต่ำสุดเอาไว้ให้จนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนการดัดแปลงจะสมบูรณ์เหลือเวลาอีกราวๆ1 ปีสินะแต่ก็ดูเหมือนว่าคุมะนี่จะไม่ได้เดือดร้อนใจอะไรเขานั้นก็เลยหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนจดหมายซึ่งเมื่อเวกาพังเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาเขียนจดหมายอีกแล้วหรือคุมะนี่ก็เลยพูดขึ้นตราบใดที่ยังมีเวลาเหลือฉันก็อยากจะใช้จดหมายพวกนี้ส่งความรักให้บอนนี่ไปเรื่อยๆจะใช้เวลาอีก1 ปีที่เหลือถ่ายทอดความคิดคำหนึ่งชั่วชีวิตของฉันไปให้หมดเลยซึ่งเมื่อสตุดซี่ได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็เลยยิ้มออกมา ดีจังเลยนะแล้วคุมะก็ได้พูดขึ้นเดี๋ยวบอนนี่ก็จะอายุ9 ขวบแล้วคงโตขึ้นหน้าดูเลยนะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาเด็กที่ไหนจะโตเร็วขนาดนั้นกันเล่าซึ่งพวกเขาเนี่ยต่างก็พากันหัวเราะ ซึ่งคุมะนี่ก็ยังคงเขียนจดหมายถึงบอนนี่พ่อไม่รู้ว่าจดหมายนี้จะไปถึงตอนไหนก็จริงแต่ว่าสุขสันต์วันเกิดครบ9 ขวบนะบอนนี่ตอนนี้พ่ออยู่ที่ศูนย์วิจัยของเวกาพังแล้วจากนั้นภาพก็ที่ตัดไปที่โบสถ์ซึ่งพวกคุณยายคอนนี่พวกเขาต่างพากันฉลองวันเกิดให้กับบอนนี่สุขสันต์วันเกิดจ้าพิซซ่าไซส์บิ๊กเบิ้มของคุณยายคอนนี่มาแล้วมาเห็นอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็มีท่าทีดีใจเย้ขอบคุณนะแล้วบอนนี่นั้นก็ได้เข้าไปกินพิซซ่าอย่างอร่อยซึ่งหลังจากที่งานเลี้ยงจบลงบอนนี่นี่ก็ยังคงรอคอยจดหมายของคุมะไปเปิดช่องกล่องจดหมายดูแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่มีจดหมายมาเลยสักฉบับไม่มีจดหมายไม่มาเลยนี่หนูอายุ9 ขวบแล้วนะพ่อแล้วบอนนี่นั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาเคยบอกว่า
จะส่งจดหมายมาไม่ใช่เหรอครึ่งปีผ่านไปโดยไม่มีจดหมายมาถึงแม้แต่ฉบับเดียวเพราะว่าจดหมายทั้งหมดของคูมะมันได้ถูกอัลฟานั้นฉีกทิ้งทั้งหมดแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ฐานทัพหลักของคณะปฏิวัติบันติโกซึ่งพวกคณะปฏิวัติก็ได้ติดต่อเข้ามาหาดราก้อนเพื่อที่จะรายงานได้คุณคูมะช่วยไว้อีกแล้วเหรอครับเขาโผล่มาช่วยกองทัพปฏิวัติตอนกำลังขับขันพอดีแต่ก็จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำเหมือนคราวก่อนเลยครับส่วนท่านดราก้อนนั้นก็ได้ตอบกลับไปถ้าคูมะจะทำอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปซักไซเขาหรอกเจ้าตัวต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่เหตุผลที่บอกเราไม่ได้แล้วเมื่อวันเวลาผ่านไปภาพก็ได้ตัดกลับมาที่โบสถ์อีกครั้งซึ่งบันนี่ร้องลั่นออกมาด้วยท่าทีที่ดีใจหายแล้วดูสิหินหายไปแล้วเกลี้ยงเลยอยากออกไปข้างนอกแล้วอะซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นอันฟานี่ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาไม่ได้นะบันนี่จังพวกเราได้รับคำสั่งให้คอยดูแลเธอจนกว่าจะถึงวันเกิดครบ10 ขวบนะเมื่อได้ยินอย่างนั้นบันนี่นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปโกหกทั้งเพเวกาพังบอกว่าจะหายใน1 ปีนี่นะนี่ก็ผ่านมาปีนึงแล้วนะซึ่งอันฟานี่ก็ยังคงยืนยันไม่ได้ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณยายคอนนี่ก็ได้เข้ามากระซิบกับทุกคนพร้อมกับบอนนี่พวกอันฟาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลโลกซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจซึ่งคุณยายคอนนี่นั้นก็พยายามที่จะให้พวกเขานั้นเงียบๆเอาไว้ได้ยินว่าพวกนั้นไปเมากันในเมืองแล้วเผลอหลุดปากออกมาน่ะแถมยังบอกว่าอาการป่วยของหนูก็หายสนิทแล้วด้วยซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็มีท่าที่งงจริงเหรอแล้วคุณยายคอนนี่นั้นก็ได้พูดต่อยายก็ไม่รู้หรอกนะว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่การขังหนูไว้ในบ้านอีกตั้งครึ่งปีทั้งที่แข็งแรงแล้วนี่มันผิดปกติชัดๆและการที่คูมะไม่ส่งจดหมายมาสักฉบับก็แปลกใช่ไหมล่ะเมื่อได้ยินอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็เม้มปากเอาไว้แล้วคุณยายคอนนี่นั้นก็ได้พูดต่อยายคุยกับพวกเกียวไว้ให้แล้วรีบไปที่ท่าเรือเถอะบอนนี่ออกทะเลแล้วไปเจอคุณพ่อเองเลยซึ่งบอนนี่นี่ก็ได้ถามขึ้นไปได้จริงเหรอซึ่งคุณยายคอนนี่นั้นก็ได้พูดขึ้นพวกเกียวไม่ใช่แค่ชาวประมงธรรมดาหรอกนะพวกนั้นน่ะเป็นชาวประมงอันธพาลตัวร้ายขณะที่พวกโจรสลัดกับสัตว์ทะเลยักษ์ทั่วไปยังกลัวเลยด้วยซ้ำพวกเขาต้องช่วยพาหนูไปหาคุมะได้แน่แล้วหลังจากนั้นบอนนี่ก็ได้ใช้พลังจับผลปีศาจเพิ่มอายุไขเพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายคอนนี่แล้วเธอนั้นก็ได้ลากกระเป๋าออกมาเพื่อมาเจอกับอันฟาซึ่งอันฟานี่ก็ยังไม่ผิดสังเกตอะไรอ้าวระวังตัวด้วยนะคะแล้วออกจากโบสถ์บอนนี่นั้นก็ได้ชื่นชมสภาพอากาศภายนอกอย่างท่าทีที่ตื่นเต้นนี่นะเหรอโลกข้างนอกพื้นดินต้นหญ้าท้องฟ้าพระอาทิตย์ส่วนผู้คนที่อยู่ในโบสถ์พวกเขาเนี่ยก็เฝ้าดูบอนนี่ที่กำลังเดินจากไปบอนนี่ออกไปข้างนอกได้แล้วปาฏิหาริย์แท้ๆเลยเนาะพระเจ้าทรงช่วยไว้แน่ๆไม่นึกเลยว่าวันนี้จะมาถึงเมื่อมาถึงท่าเรือพวกเกียวและพรรคพวกต่างก็พากันรอบอนนี่อยู่บอนนี่ทั้งนี้ซึ่งบอนนี่นี่ก็วิ่งเข้าไปด้วยท่าทีที่ตื่นเต้นเกียวทดซึหนูออกมาข้างนอกได้แล้วหลังจากนั้นอันฟานเธอนั้นก็จับได้ว่าบอนนี่นั้นหายตัวไปเธอนั้นก็เลยเข้ามาถามคุณยายคอนนี่ด้วยท่าทีที่กำลังโมโหบอนนี่หายไปไหนพระพันปีคอนนี่เมื่อกี้ท่านออกไปข้างนอกแล้วไม่ใช่หรอนี่มันหมายความว่ายังไงซึ่งคุณยายคอนนี่ก็ได้ยิ้มออกมาบอนนี่เองจ้าถึงเมื่อได้ยินอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้อันฟานนั้นโมโหมากกว่าเดิมอย่ามันแลนะยะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เรือของบอนนี่ที่พวกเขากำลังออกจากท่าเรือออกเรือเราได้ต่อเติมเรือเป็นรูปพิซซ่าไปให้ด้วยนะแล้วในขณะเดียวกันอันฟ้านี่ก็วิ่งตามหลังมาหยุดเดี๋ยวนี้นะซึ่งเมื่อพวกเกียวเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าที่ตกใจอันฟ้านี่นะส่วนท่านอันฟ้าเธอนั้นก็วิ่งหน้าตั้งมาด้วยความเร็วสูงกรณีที่หลบหนีอนุญาตให้ใช้ความรุนแรงถึงระดับปางตายแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นควบคุมตัวด้วยการคุมขังได้แบบนี้งานฉันก็สบายขึ้นเยอะแล้วในขณะเดียวกันอันฟ้าเธอนั้นก็ได้ใช้ท่าเดินชมจันทร์เหยียบอากาศพุ่งตรงเข้ามาซึ่งเมื่อเกียวเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจมันบินตามมาแล้วนั่นมันรูปแบบทั้ง6วิชาการต่อสู้ของพวกรัฐบาลซึ่งอันฟ้านี่ก็ได้พูดขึ้นส่วนพวกที่คอยช่วยให้กำจัดทิ้งได้เลยแล้วในขณะเดียวกันบอนนี่นั้นก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่ถามคูมะนี่พ่อคะนิกะนี่หน้าตาเป็นยังไงหรอซึ่งคูมะนี่ก็ได้ตอบบอนนี่ไปไม่มีใครรู้ว่านิกะหน้าตาเป็นยังไงก็จริงแต่ว่ากันว่าร่างกายของเขาจะมีคุณสมบัติเหมือนกับยางทำให้วาดลวดลายต่อสู้ได้เหนือจินตนาการเลยล่ะแล้วในขณะเดียวกันบอนนี่นั้นก็ได้ขยายตัวขึ้นพร้อมกับใช้ท่า Distortion Future อนาคตอันบิดเบี้ยวอนาคตแบบนิกะซึ่งบอนนี่เธอนั้นได้ขยายแขนของตัวเองข้างหนึ่งเหมือนกับแขนคนยักษ์แล้วชกเข้าใส่ที่อันฟาจนหมดสติ
ด้วยหมัดเดียวซึ่งเมื่อพวกเกี้ยวเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจแล้วหลังจากนั้นการหลบหนีของตัวประกันบอนนี่ถูกรายงานให้รัฐบาลโลกทราบในทันทีและแล้วเรือประมงที่ออกจากฝั่งเพื่อตามหาพ่อก็จะกลายเป็นโจรสลัดรุ่นใหม่เทียบเท่าพวกลูฟี่และคนอื่นๆในเวลาต่อมาเด็กสาวมุ่งหน้าสู่อนาคตครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1101 นะครับผมสำหรับตอนนี้นะผมก็ยังคงเป็นเรื่องราวของคุมะกับบอนนี่นะผมก็เราก็จะได้รู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวของบอนนี่กับคุมะนี่มันผ่านอะไรกันมาก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เราจะได้กลับไปที่ไทม์ไลน์ปัจจุบันหรือเปล่าที่อยู่เกาะเอ็กเฮดในปัจจุบันก็มารอติดตามกันต่อไปนะผมแต่ว่าในอาทิตย์หน้าวันพีซงดนะผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ 24 ธันวาคมก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ